ตัวน้ำหนักเปิดเรียนลดน้ำหนักต้องลดน้ำหนักก่อนถึงจะเปิดเรียนได้เพราะว่าอ้วนขึ้นพวกก็เลยออกกำลังกายทั้งเช้าทั้งเย็นเลยวิ่งทั้งวันอ่ะวิ่งทั้งวันแล้วก็งีบหลับไปสักแป๊บหนึ่งเพราะว่าง่วงกินเยอะกว่าเดิมมั้ยน่ะไม่รู้อ้าวออกกำลังกายมาแล้วกินเยอะกว่าเดิมเปล่าไม่รู้จะตามรอยเท้าหมาเดินเดี๋ยววิ่งเร็วขึ้นนึงเห็นไหมพรุ่งนี้ไปเรียนใช่ไหมพรุ่งนี้